วัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็เดี๋ยววันนี้ขอลองกล้องตัวนี้หน่อยครับไอตัวนี้นี่กล้องตัวนี้นี่ผมมีนานแล้วครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ฮะใช้ไม่ค่อยสะดวกนี่ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกับมันดีก็เลยเอาออกมาลองใช้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะลองดูคุณภาพของภาพว่ายังพอใช้งานได้อยู่หรือเปล่าก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปร้านกาแฟก่อนนะฮะแล้วก็จะแวะไปเอากันชนกับเพื่อนกันชน8 AE86 ฮะเขาขายอยู่พอดีเราก็เลยเอามาแล้วเดี๋ยวเอามาใส่รถเราฮะโอเคครับเดี๋ยวไปกันดูแกถึงแล้วนะครับร้านกาแฟฮะก็มีคนมานิดหน่อยครับวันนี้มีแต่ขาประจำฮะโอเคเดี๋ยวหยิบกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปกินกาแฟกับจิโร่กับพี่หนึ่งครับวันนี้เอา อันนี้มาลองเล่นดูนะครับเก่าแล้วครับแต่ว่ามาลองใช้ดูครับเนี่ยจะลองสั่งแต่ว่าไม่รู้จะไปให้ที่ไหนเขาไล่นะครับให้ It's just no direct. 600. There's minor machining, but it's very close to direct bulldog. สติหายหมดเลยอ่ะ ตายรู้สึกวันนั้นเป็นวันแรกที่จิตตายรีพอร์ตง่ายเลยใช่ไหมพี่ ใช่ครับ รถอย่างพี่เป๊กเขาไม่ต้องดังทะเบียนนะ ก็ได้แล้ว ก็ได้แล้ว ขับมาเจอกันบนฟรีเวย์ I think the previous owner probably beat the shit out of it. Because it's used parts. I have a question for you. Yeah, what's up? I changed the power steering for my.โอเคครับนี่แวะมาที่สโตเรจหน่อยนึงนะฮะนี่เดี๋ยวจะเอาไว้ล้อชุดนี้ครับผมเป็นล้อเดิมโรงงานแซดอะครับเดี๋ยวไปใส่ไว้ที่เอาไปเก็บไว้ที่ช็อปอะฮะเดี๋ยวจะยกไอ้นี่นะครับใส่เข้าไปท้ายรถนี้นะครับโอเคครับยกยางกระล้อใส่เข้าไปท้ายรถแล้วครับโอเคเดี๋ยวเดินทางแล้วครับโอเคครับนี่มาพิกอัพกันชนแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปแวะช็อปครับผมเดี๋ยวไปไว้ที่ช็อปฮะ
โอเครถ2 คันยังอยู่ดีนะครับโอเคครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับไปร้านกาแฟซื้อกับข้าวเข้าบ้านแล้วก็ไปเอาอะไหล่รถนะครับแล้วก็เอาอะไหล่ไปเก็บที่ช็อปนะฮะโอเคนี่ก็เดี๋ยวขับรถกลับบ้านแล้วครับโอเคครับยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับยังไงเดี๋ยวว่ากันใหม่ครับโอเคครับสวัสดีครับ